สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อฟินดิบนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าไอ้น้ำไม่ออกนะครับเครื่องเปิดติดปกติทุกอย่างนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องลองดูก่อนครับเดี๋ยวรอไฟด้านหน้าเตาหยุดกระพริบก่อนนะครับตอนนี้ปั๊มน้ำกำลังสูบน้ำเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตัวนี้อาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งไว้เลยนะครับผมจะพาเทสเพื่อการตรวจซ่อมนะครับว่าสาเหตุอาการเสียเกิดจากอะไรนะครับทำไมไอ้น้ำไม่ออกที่หน้าเตานะครับทิ้งเครื่องให้เย็นก่อนนะครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เราเทสแล้วนะครับอาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเทสเพื่อการตรวจซ่อมนะครับอันดับแรกทำการหมุนในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มออกก่อนนะครับจากนั้นทำการเสียบปลั๊กนะครับและทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับตามปกติแล้วนะครับเปิดเครื่องสักพักหนึ่งหม้อต้มจะทำการต้มน้ำจะเริ่มมีไอ้น้ำออกมาตรงจุกรูหม้อต้มนี้นะครับและปั๊มน้ำก็จะเริ่มทำงานนะครับสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มเพื่อต้มให้เกิดเป็นไอ้น้ำนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าขั้นตอนที่1กับขั้นตอนที่2ผ่านหรือเปล่านะครับปั๊มน้ำเริ่มสูบน้ำแล้วนะครับตอนนี้สังเกตปริมาณน้ำในแทงน้ำนะครับตรงนี้น้ำจะไม่ลดเลยนะครับเดี๋ยวทำการถอดในส่วนตัวปลั๊กไฟก่อนนะครับให้หาในส่วนของตัวแก้วหรือภาชนะนะครับมาลองตรงนี้นะครับแล้วถอดในส่วนของตัวแทงน้ำออกก่อนนะครับแล้วทำการเอียงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับสังเกตนะครับตรงหม้อต้มตรงนี้นะครับไม่มีน้ำออกมาเลยนะครับก็แสดงว่าปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับที่ผมให้เอียงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับก็เพราะว่ารุ่นนี้นะครับหม้อต้มนะครับจะไม่ราดซันนะครับหม้อต้มจะอยู่สูงกว่าทุกรุ่นนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าในส่วนของตัวปั๊มน้ำไม่สามารถสูบน้ำเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับอันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทน้ำเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับเราจะรู้ว่าระบบหม้อต้มสามารถต้มน้ำให้เกิดเป็นไอ้น้ำได้หรือเปล่าและวงจรอื่น
ภายในตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเทสกันเลยครับผมจะพามาเทสในส่วนของตัวเครื่องนะครับว่าระบบอื่นสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับให้นำน้ำนะครับประมาณครึ่งแก้วถึง1 แก้วนะครับเทเข้าไปด้านข้างของตัวหม้อต้มนะครับจะทำการปิดในส่วนของตัวจุกหม้อต้มนะครับใส่ในส่วนของตัวแทงน้ำนะครับเข้าที่จากนั้นทำการเสียบปลั๊กนะครับและทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานอยู่กับพริบก่อนนะครับถ้าเกิดว่าระบบทุกอย่างสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับไอน้ำออกปกติก็แสดงว่ามีปั๊มน้ำเสีย1 ตัวเท่านั้นนะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับระบบอย่างอื่นของตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับไอน้ำสามารถออกในส่วนของตัวหน้าเตาได้นะครับให้เราแกะเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำด้านในเครื่องก็จะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับ2 ถึง 3 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะพาแกะด้านในของตัวเครื่องนะครับเพื่อเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำครับหลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาแกะตัวเครื่องนะครับนำในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มออกก่อนนะครับทำการแกะน็อตใต้ฐานเครื่องนะครับ
ตรงนี้2จุดนะครับที่ผมวงไว้ก็คือในส่วนของตัวฐานปั๊มน้ำนะครับให้นำในส่วนของตัวฐานปั๊มน้ำออกก่อนนะครับตัวนี้ให้นำออกเฉพาะตอนที่เราเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นอาการอื่นก็ถอดปกตินะครับไม่ต้องนำในส่วนของตัวฐานปั๊มออกก่อนนะครับทำการขันน็อตอีก2ตัวครับจากนั้นทำการถอดน็อตด้านบนอีก3ตัวครับจากนั้นทำการสไลด์ในส่วนของตัวโครงสีขาวขึ้นด้านบนนะครับพลาสติกด้านในตัวนี้กรอบเลยนะครับ จากนั้นนำในส่วนของตัวสายท่อน้ำออกก่อนครับทำการเอียงในส่วนของตัวโครงนะครับนำในส่วนของตัวท่อยางออกก่อนนะครับก่อนทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกจากวงจรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมจะไม่อธิบายหลักการทำงานเบื้องต้นนะครับของตัวเตารีดนะครับว่าเตารีดทำงานยังไงเพราะก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปไว้นะครับย้อนดูคลิปย้อนหลังนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาถอดวัดชุดสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับรวมทั้งตัว NTC ที่หน้าเตา LED และไมโครสวิตช์นะครับว่าถ้าเราไม่ถอดในส่วนของตัวชุดหน้าเตาเราสามารถตรวจสอบได้ยังไงว่าในส่วนของตัวชุดหน้าเตาเสียหรือเปล่านะครับทำการถอดน็อตออกก่อนนะครับ2ตัวถอดในส่วนของตัวสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ซ็อกเก็ตนี้นะครับถอดออกครับตัวนี้นะครับก็คือสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวชุดหน้าเตาทั้งหมดเลยนะครับผมจะพาวัดสายไฟที่ต่อไปยังชุดหน้าเตานะครับว่าสายไฟที่ต่อออกจากบอร์ดไปยังชุดหน้าเตาจ่ายไปในส่วนของตัวอะไหล่ตัวไหนบ้างนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการตรวจซ่อมต่อไปนะครับให้ทำการตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ1นะครับผมจะใช้ในส่วนของตัวเข็มมิเตอร์นะครับสายสีแดงนะครับต่อไว้กับสายสีน้ำเงินเป็นดักนะครับและทำการวัดในส่วนของตัวสายสีเทานะครับก็คือสายนี้นะครับ
วัดสายสีเทาคู่กับสายสีน้ำเงินนะครับตัวนี้เป็นการตรวจสอบในส่วนของตัว LED หน้าเตานะครับว่าในส่วนของตัว LED หน้าเตาขาดหรือเปล่านะครับให้สังเกตในส่วนของตัว LED หน้าเตานะครับไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับจะติดสว่างนะครับนี่คือการตรวจสอบในส่วนของตัว LED หน้าเตานะครับว่าในส่วนของตัว LED หน้าเตาขาดหรือเปล่าถ้าวัดอย่างนี้แล้ว LED หน้าเตาไม่ติดสว่างนะครับก็ให้ตรวจสอบในส่วนของตัว LED หน้าเตาว่าขาดหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวสายไฟที่ต่อไปยัง LED หน้าเตาขาดหรือเปล่านะครับมี2 อย่างนะครับให้วัดในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินนะครับกับสายสีดำนะครับให้สังเกตในส่วนของตัวเข็มมิเตอร์นะครับโดยปกติเข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นเมื่อเราทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับตรงนี้นะครับเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้นนะครับถ้าเรากดแล้วเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของตัวไมโครสวิตช์ด้านหน้าเตานะครับว่าไมโครสวิตช์ดีหรือเปล่าถ้าไมโครสวิตช์ดีก็ให้เราตรวจสอบในส่วนของตัวสายไฟที่ต่อไปยังสุดหน้าเตานะครับอาจจะมีปัญหาต่อไปนะครับผมจะพาตรวจสอบในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตานะครับให้ใช้ในส่วนของตัวมิเตอร์ดิจิตอลนะครับทำการปรับนะครับอยู่ที่วัดโอห์มนะครับคือวัดความต้านทานให้วัดในส่วนของตัวสายสีน้ำเงินแล้วก็สายสีน้ำตาลนะครับตัวนี้วัดค่าความต้านทานฮีตเตอร์หน้าเตานะครับให้สังเกตตัวเลขดิจิตอลนะครับตัวนี้ขึ้น107โอห์มนะครับก็แสดงว่าฮีตเตอร์หน้าเตานะครับมีความต้านทานถ้าวัดไล่อย่างนี้ก็แสดงว่าในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตาและในส่วนของตัวโทโมฟิลที่หน้าเตาไม่ขาดนะครับแต่ถ้าวัดแล้วไม่มีความต้านทานเลยก็ให้ไปตรวจสอบในส่วนของตัวฮีตเตอร์หน้าเตาหรือในส่วนของตัวโทโมฟิลที่หน้าเตาอาจจะขาดนะครับถ้าไม่ขาดก็ให้ตรวจสอบในส่วนของตัวสายไฟที่ต่อไปยังชุดหน้าเตานะครับอาจจะขาดต่อไปนะครับก็คือการวัดเซ็นเซอร์หน้าเตานะครับหรือในส่วนของตัว NTC ที่หน้าเตานะครับให้วัดสายสีน้ำเงินนะครับคู่กับสายสีขาวนะครับก็คือสายตรงกลางนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์หน้าเตานะครับสภาวะอุณหภูมิห้องปกตินะครับอยู่ที่185K นะครับถ้าวัดได้อย่างนี้ก็แสดงว่าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าเตาดีนะครับแต่ถ้าวัดแล้วไม่ขึ้นเลยก็ให้ตรวจสอบในส่วนของตัวสายไฟที่ต่อไปยังเซ็นเซอร์หรือตัวเซ็นเซอร์เสียเองนะครับต่อไปผมจะพามาเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกจากวงจรนะครับทำการขันน็อตก่อนนะครับ2 ตัวนำสายท่อน้ำออกก่อนนะครับนำสายไฟที่ต่อมายังปั๊มน้ำออกก่อนนะครับจากนั้นทำการถอดในส่วนตัวแคมล็อกสายก่อนนะครับตัวนี้ผมจะใช้แคมล็อกสายตัวใหม่นะครับตัวเก่าตัวนี้ผมจะถอดออกเลยนะครับถอดเข็มล็อกสายออกได้เลยนะครับส่วนตัวท่อยางนะครับตัวนี้ผมจะกรีดออกเลยนะครับ
ตัวนี้คือปั๊มน้ำที่สั่งซื้อจากบริษัทมานะครับ ตัวนี้จะได้มายกชุดเลยนะครับ สายท่อน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็สายท่อน้ำตรงนี้ฐานปั๊มแล้วก็ในส่วนของตัวสายท่อน้ำที่ไปยังแทงน้ำนะครับ จากนั้นให้ใส่ในส่วนของตัวแคมล็อกสายตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวนำในส่วนของตัวปั๊มน้ำตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ รูปที่ผมวงไว้นะครับก็คือให้ใส่ในส่วนของตัวฐานปั๊มเข้าไปในวงจรก่อนนะครับทำการกดในส่วนของตัวฐานปั๊มให้เข้าที่นะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวท่อยางนะครับตัวผ้าเต็บสีขาวนะครับให้ทำการคลายออกก่อนนะครับจากนั้นให้ใส่ในส่วนของตัวแคมล็อกสายครับใส่ในส่วนของตัวครีมหนีบให้แน่นนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวปั๊มน้ำครับจัดในส่วนของตัวสายท่อน้ำครับจากนั้นใส่พลาสติกครับทำการยึดน็อตอีก2ตัวครับทำการจัดสายให้เรียบร้อยครับ
ใส่ในส่วนของตัวสายแพรที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาครับใส่สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาครับสายสีน้ำเงินด้วยครับจากนั้นทำการยึดน็อตไว้2 ตัวครับทำการจัดสายไฟอีกรอบหนึ่งครับจากนั้นทำการรัดในส่วนของตัวเคเบิลไทครับรัดเคเบิลไทอีกเส้นหนึ่งครับเป็นอันเปลี่ยนในส่วนของตัวปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการประกอบเครื่องอีกรอบหนึ่งครับผมจะพามาประกอบในส่วนของตัวโครงเครื่องนะครับให้รันในส่วนของตัวพลาสติกออกก่อนนะครับเอาตัวพลาสติกสีเทาออกก่อนนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงเครื่องนะครับใส่ในส่วนของตัวท่อยางก่อนนะครับสายท่อน้ำนะครับแย่ขึ้นด้านบนนะครับตรงรูนี้นะครับทำการจัดในส่วนของตัวยางเข้าที่ให้เรียบร้อยครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวพลาสติกสีเทานะครับตรงนี้จะเป็นบากนะครับใส่ให้ตรงนะครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวท่อยางนะครับ
ส่วนตัวโครงที่แตกเนี่ยนะครับตัวนี้แจ้งลูกค้าเลยนะครับลูกค้าบอกว่าให้ซ่อมให้ไอ้น้ำออกแล้วเอาเครื่องไปใช้งานก่อนนะครับ จากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงบนครับทำการยึดน็อตอีก3ตัวครับแต่ตัวบนน่าจะยึดไม่ได้นะครับเพราะโครงแตกออกหมดนะครับยึดแค่2ตัวครับทำการยึดน็อตอีก2ตัวครับจากนั้นทำการยึดน็อตใต้ฐานเครื่องครับเป็นอันประกอบในส่วนของตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากที่เราประกอบในส่วนของตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเทสระบบน้ำอีกรอบหนึ่งครับทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับจะได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับตอนนี้เริ่มมีไอ้น้ำออกมาจากหม้อต้มแล้วนะครับสังเกตนะครับน้ำตรงแทงน้ำนะครับจะเริ่มลดเนี่ยนะครับเดี๋ยวทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับถอดในส่วนของตัวแทงน้ำออกก่อนนะครับ
ให้หาในส่วนของตัวแก้วนะครับมาลองน้ำดูก่อนนะครับทำการเอียงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับสังเกตนะครับจะมีน้ำออกมานะครับถ้าเทน้ำในหม้อต้มแล้วนะครับมีน้ำที่หม้อต้มก็แสดงว่าปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับหม้อต้มรุ่นนี้นะครับจะไม่เอียงลาดชันนะครับเวลาปั๊มน้ำปั๊มเข้าตัวนี้ต้องเทดูนะครับถึงจะรู้ว่ามีน้ำนะครับเดี๋ยวใส่ในส่วนของตัวจุกปิดหม้อต้มนะครับเดี๋ยวลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เราเทสระบบปั๊มน้ำแล้วนะครับตัวนี้ปั๊มน้ำสามารถสูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนของตัวหม้อต้มได้ปกติแล้วนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับไฟตรงนี้นะครับตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวทำการกดปุ่มจ่ายน้ำครับตอนนี้ไอ้น้ำออกปกติแล้วนะครับสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการที่ลูกค้าแจ้งไอ้น้ำไม่ออกนะครับตัวนี้มีอะไรเสีย1ชิ้นนะครับก็คือในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ